เมื่อเราอยู่ที่สวีเดนแล้วเสียงตอนเช้าเป็นแบบนี้ค่ะเป็นครั้งแรกนะคะที่สวัสดีทุกคนทุกท่านหน้าไม่ล้างน้ำไม่อาบโอ้ยวันนี้เป็นวันหยุดค่ะได้ยินเสียงทั้งวันคุณสามีเปิดเสียงนี้ตั้งแต่6 โมงเช้าน่าจะคิดถึงเมืองไทยแหละทุกคนมีคนคิดถึงเมืองไทยค่ะทุกคนได้ยินเสียงนี้ตั้งแต่เช้าทุกคนไม่รู้จะเบื่อใครก่อนระหว่างสามีกับอากาศนอกบ้านที่โอ้ยหนาวมืดครึ้มทำอะไรกินดีคะเรามีซี่โครงหมูติดกระดูกชิ้นใหญ่มากที่เราทำหมูกรอบกินช่วงคริสต์มาสค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่แบบยังไม่ได้ทำกินนะคะและคุณสามีไม่อนุมัติให้ใช้เตาอบแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าถ้าเราทำหมูกรอบสูตรที่เคยทำให้ทุกคนดูต้องใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงอ่ะทุกคนมันนานเกินค่ะทีนี้เราจะทำยังไงดีคะวันน่ะก็เลยนึกถึงเมนูเอาไว้1 เมนูแต่ขอความคิดเห็นของป้าแม่และทุกคนด้วยค่ะว่าทำอะไรกินดีที่เราไม่เปลืองไฟมากนักและกินคนเดียวตอนนี้ตัดสินใจจะเลาะกระดูกซี่โครงออกแล้วเหลือแค่หนังหมูและหมูชิ้น3 ชั้นเอาไว้นะคะสำหรับชิ้นหมูกรอบแต่เราจะได้แบบหมูเยอะมากทุกคนโอ้โหชิ้นใหญ่มากชิ้นที่เป็นแบบติดซี่โครงง่ายมากค่ะแค่ทอดก็อร่อยแล้วเนาะแต่ไอชิ้นที่ติดหนังหมูเนี่ยแหละแม่ทำหมูกรอบคือบ้านเราอะเน้นประหยัดไฟค่ะทุกคน เราก็เลยแบบทำหมูกรอบไม่ได้อีกแล้วเนี่ยแต่เราจะได้ชิ้นหมูแบบนี้นะคะเนี่ยแต่ว่าเราจะทำหมูกรอบแหละชิ้นหนึ่งแล้วก็เมนูอื่นๆนะคะแม่เหลืออีกเยอะมากชิ้นของหมูติดกระดูกเดี๋ยวเราจะมาทำผัดเผ็ดใส่ใบมะกรูดแล้วก็กระชายแห้งค่ะใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็ทำเผ็ดแซ่บเลยค่ะทุกคนแล้วก็ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะลองเอาตากแดดดูนะคะหั่นเป็นชิ้นเหมือนกากหมูอะค่ะตาก1 แดดแล้วก็เดี๋ยวลองดูค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไปอีกชิ้นหนึ่งเรานึ่งไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราทำหมูกรอบค่ะนึ่งให้สุกก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาทอดนะคะก็จะเป็นชิ้นหมูแบบนี้ทำเมนูอะไรได้บ้างคะน่าจะผัดเผ็ดได้นะคะผัดเผ็ดเป็นหมูป่าลองค่ะทุกคนวิธีการก็คือหลีกเลี่ยงการทอดให้ได้มากที่สุดเดี๋ยวเราทำผัดเผ็ดหมูป่าดูค่ะนี่เดี๋ยวลองดูนะคะเมนูแรกนะคะทุกคนแจ่วพริกสดก่อนเลยมาแล้วจ้าเมนูแรกเป็น
3 ชั้นติดหนังนึ่งสุกๆกินกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะมาชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงผักวันนี้เรามีผักติดตู้เย็นแค่กระหล่ำปลีนะคะทุกคนมาชิมกันแจ่วพริกสดก็น่าจะแซ่บอยู่เนาะแม่อร่อยเด้อก็อร่อยดีนะคะทุกคนเอาหมูติดมันชิ้นนี้ไปนึ่งใส่หม้อตุ๋นค่ะก็ใส่เครื่องสมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะพอสุกแล้วก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแจ่วพริกสดแบบนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆผักสดๆกรอบๆอร่อยเลยจ้าก็แก้เลี่ยนได้เลยนะคะแต่ชิ้นใหญ่ขนาดนี้โอ้ยจะกินหมดไหมแม่ทักทายกันในวันหยุดนะคะทุกคนไม่มีแสงแดดอีก1 วันมีแสงสว่างเล็กน้อยไม่เห็นพระอาทิตย์ค่ะเมื่อเช้าอุณหภูมิ-13 องศากลางคืนหิมะตกนิดหน่อยนี่ก็คือใกล้จะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะทุกคนวันไหนไปทำงานบอกจริงว่าพอมันไม่มีแสงแดดร่างกายของคนเราจะรู้สึกอ่อนเพลียแล้วก็ไม่กระปรี้กระเป๋าค่ะต้องหาอะไรกระตุ้นตัวเองฝรั่งเขาก็จะกินวิตามินค่ะคนไทยที่อาศัยอยู่ในสวีเดนนอร์เวย์นะคะก็ต้องกินวิตามินแล้วก็กาแฟแหละทุกคนเลิกกินกาแฟไม่ได้เลยพอมาอยู่เมืองนอกคือต้องกินกาแฟทำงานสัก2-3 ชั่วโมงจะรู้สึกแบบมันไม่มีพลังงานค่ะทุกคนจ๋าก็ต้องกินกาแฟ1 รอบแล้วก็ธรรมเนียมของฝรั่งนะคะทำงานทุก2 ชั่วโมงจะมีการพักกินกาแฟอันนี้คือที่ทำงานของดิฉันเองนะคะก็คือถ้าใครอยากจะพักก็พักใครไม่อยากพักก็ทำงานต่อแต่เราก็คือพักประมาณ15 นาทีค่ะลงมาได้กาแฟ1 แก้วพยายามแบบเปลี่ยนเป็นกินชาบ้างกินน้ำบ้างมันแบบช่วยอะไรไม่ได้เลยค่ะมันต้องการกาแฟอย่างเดียวเลยค่ะส่วนวันนี้เป็นวันหยุดกินกาแฟตอนตื่นมาเป็นอาหารเช้าไป1 แก้วแล้วนะคะตอนนี้ประมาณบ่าย 2ก็กาแฟอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคนไม่งั้นหลับแน่ๆแต่ถ้าวันไหนเราไม่อยากกินกาแฟก็ไปภาษานอร์เวย์เขาเรียกว่า snapไปแบบนอนหลับในระยะเวลาสั้นๆนะคะแบบหนึ่งแต่วันนี้คือโอ๊ยไม่นอนขอกินกาแฟพรุ่งนี้เราหยุดอีก1 วันก็คือเราจะได้พักผ่อนค่ะคือไม่ต้องรีบตื่นปกติต้องนอน2 ทุ่มตื่นตี 4ในทุกๆวันนะคะแล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดนะคะก็จะหาอะไรทำแบบแก้เหงาเราทำอะไรกินจ้าทุกคน
เมื่อเช้าลงคลิปให้ทุกคนดูแล้วว่าเรามีหมู3 ชั้นติดกระดูกเยอะมากนะคะก็เอามานึ่งกินกับน้ำพริกแจ่วพริกสดหรือน้ำจิ้มนะคะก็ได้ไป1 มื้อแล้วค่ะน่าจะได้อีก2-3 เมนูเดี๋ยวหลังจากนี้จะทำไปกินกับเพื่อนแล้วนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบกินเมนูอะไรซ้ำๆค่ะเช่นหมู3 ชั้นติดต่อกัน2-3 วันน่ะกินไม่ได้จำเป็นจะต้องเคลียร์ตู้เย็นค่ะเราไม่ควรเอาอาหารสดมาแช่แข็งในช่องฟรีซนานๆนะคะอย่างที่บ้านคือจะมีกฎว่าเราจะซื้อของกินที่มาใส่ในช่องฟรีซน่ะสักประมาณเดือนละ1 ครั้งเพราะฉะนั้นหมูเนี่ยตั้งแต่คริสต์มาสแล้วค่ะทุกคนมันจะเข้าสู่เดือนที่2แล้วนะคะก็เลยพยายามรีบเคลียร์ก็จะทำเป็นอาหารไทยไปแบ่งเพื่อนๆกินรับรองหมดค่ะขอเพียงไม่เผ็ดมากนั่นคือเอาไปให้เพื่อนช่วยกินนั่นเองค่ะวันเคยเห็นคอมเมนต์จากคุณป้าท่านหนึ่งใน Facebook นะคะที่บอกว่าปลา1 ตัวถ้าเรากินไม่หมดเราก็แบ่งปันมันก็จะมีคุณค่าขึ้นวันก็จะเป็นคนแบบนั้นค่ะสามีวันเป็นฝรั่งที่ไม่กินอาหารเมนูเดียวกันกับภรรยานะคะอันนี้คือไม่รู้แก เขาจะมีความคิดว่าเขาอยู่สวีเดนเขาจะมีเมนูหลากหลายให้เขาเลือกกินแต่ถ้าเขาอยู่ในเมืองไทยเขากินกับเราได้นะคะเพราะฉะนั้นพอมาอยู่ด้วยกันเราก็กินอาหารไทยของเราสามีก็กินของเขาเพราะฉะนั้นเวลาเราทำอาหารไทยเราก็เลยไม่เคยกังวลถึงสามีไม่ต้องชวนถ้าเขาบอกว่าไม่กินคือไม่กินไม่ต้องไปทำเผื่อไม่ต้องไปคิดเผื่อนะคะสามีบ้านนี้นะส่วนบ้านอื่นก็คือแล้วแต่เลยเราก็เลยจะทำอะไรตามใจปากแล้วก็กินคนเดียวอย่างอร่อยค่ะทุกคนแต่ถ้าเราจะทำไปกินกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานเราก็จะเบาพริกลงนิดนึงนะคะแล้วก็จะได้กินกับเพื่อนๆได้ก็สนุกส่วนเราอยากจะกินเผ็ดเราจะมีน้ำพริกของเราต่างหากเอาไปกินค่ะแล้วตอนนี้นะคะเรายังจำเป็นจะต้องอยู่จำเป็นจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามเป้าหมายคืออีก5 ปีนั่นคืออยากจะเลิกทำงานในวัย55แต่วันนี้มีเรื่องมาเล่าค่ะทุกคนบังเอิญว่าเราเป็นคนสวีเดนนะคะเป็นคนไทยที่ถือสัญชาติสวีเดนก็ขอใช้คำว่าเป็นคนสวีเดนนะคะจะได้เข้าใจง่ายๆแต่เราไปทำงานอยู่นอร์เวย์แล้วก็ต้องเดินทาง150 กิโลเมตรไปกับ300 กิโลทุกวันตื่นตี 4ทุกวันนะคะตอนนี้ตื่นตี 4 ครึ่งแล้วค่ะเพราะว่าปกติสามีทำงานเช้ากว่าเราทั้งคู่ไปทำงานนอร์เวย์เหมือนกันนะคะเราสามีทำงานเช้าเราต้องไปตามเวลาสามีแต่ตอนนี้เราไปตามเวลาของตัวเองแล้วค่ะก็คือตื่นตี 4 ครึ่งถ้าสมมุติว่าบ้านไหนเขาเร่งรีบนะต้องขับรถไปประมาณ50 นาทีถึงสถานีรถไฟนะคะรถไฟจะออก6 โมงครึ่งปกติบ้านอื่นเขาอาจจะตื่นสักตี 5แล้วก็คือบ้านอื่นเขาบางคนเขาไม่อาบน้ำอันนี้มันเป็นธรรมเนียมของฝรั่งมันเป็นเรื่องปกติของฝรั่งนะคะรถไฟ6 โมงครึ่งนับง่ายๆเขาอาจจะตื่นตี 5 ครึ่งแล้วก็ใส่เสื้อผ้าล้างหน้าแปรงฟันเท่านั้นกินกาแฟแก้วเดียวแล้วออกไปทำงานเลยอันนั้นคือชีวิตปกติแต่เราไม่เราจะอาบน้ำสระผมแต่งหน้าฉีดน้ำหอมหอมคลุ้งนะคะแล้วก็กว่าจะออกจากบ้านได้ถ้าไม่อาบน้ำเราจะออกจากบ้านไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาในการปลุกตัวเองประมาณ1 ชั่วโมงค่ะเข้าไปอยู่ในห้องน้ำถือ iPad ไปนั่งอ่านนู่นนี่นั่นนั่งทำงานเล็กน้อยทำธุระส่วนตัวแล้วอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45 นาทีเป็นแบบนี้เลยแล้วออกมาข้างนอกคือสามีเป็นคนเตรียมอาหารเช้าไว้ให้แล้วก็กินกาแฟค่ะขนมปังแล้วก็ไปทำงานก็คิดไว้ว่าทำงานถึงอายุ55แล้วเดี๋ยวเราจะขอเกษียณตัวเองล่วงหน้าก็คือหยุดทำเราจะหยุดทำงานเลยก็ได้นะคะทุกคนถ้าเราไม่ไปขอให้หน่วยงานสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือในฐานะที่เราตกงานเพราะว่าเราไม่ทำงานเองใช่ไหมคะแต่ถ้าเราต้องไปขอให้สังคมสงเคราะห์ช่วยเหลืออันนั้นน่ะจะมีเงื่อนไขเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเราหยุดอยู่เฉยๆเราก็แจ้งเขาว่าเราหยุดทำงานแล้วแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาเราสามารถหยุดอยู่บ้านได้แล้วก็คอยขอเงินเกษียณอายุเมื่ออายุ62ปีที่แล้วยัง62อยู่เลยทุกคนปีนี้ตกใจมากตื่นเช้ามาวันนี้เดือนกุมภาพันธ์ปี2026นะคะเขาจะมีตารางการเกษียณอายุของคนนะคะเขาจะส่งเป็นแบบข้อมูลอยู่ใน
เว็บไซต์ที่เราต้องไปดูของรัฐบาลประเทศนอร์เวย์นะคะวันเกิดปี 1977จะเกษียณอายุได้ในอายุ 64 ปีทุกคนโอ้โหนับไปอีก2 ปีไม่แน่ใจด้วยว่าเราจะมีอายุถึงไหมทุกคนที่เราจะขอใช้เงินเกษียณอายุเมื่อกี้คุยกับสามีเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดสามีเขาก็จะพักผ่อนชิวๆเราก็จะไม่ไปกวนอะไรเขานะคะจนเขาเดินมาค่ะก็เลยบอกว่าเธอเกษียณอายุของฉันนะเลื่อนเป็น64 ปีแล้วนะเขาก็เลยบอกว่าสบายๆเขาจะชอบพูดคำนี้นะคะว่าอย่าไปเครียดเรามีเงินใช้อยู่ไม่เป็นไรเลยไม่ต้องไปคาดหวังเงินเกษียณอายุเลยเพราะว่าวันชอบพูดว่าคนไทยไม่แน่ใจว่าเราจะอายุยืนหรือเปล่าหมายถึงตัววันเองนะคะจะอยู่ถึงได้เงินเกษียณหรือเปล่าประมาณนั้นแหละเขาก็เลยบอกว่าทำสบายไปอยู่ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปคิดเพราะว่าตอนนี้แผนชีวิตของเราคือเราเก็บเงินสะสมเอาไว้คือวันสามารถเลิกทำงานได้ในอายุ50ก็คือปีหน้าวันอายุ50 ปีเต็มสามีเขาวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะวิธีการวางแผนของเขาวันเล่าให้ฟังหลายรอบแล้วนะคะก็คือเราเริ่มวางแผนตั้งแต่ปีแรกที่เราแต่งงานกันนั่นก็คือย้อนไปเมื่อ15 ปีที่แล้วเขาบอกว่าเขาอยากให้วันทำงานถึงแค่อายุ50 ปีพอแล้วหลังจากนั้นอยากให้เราใช้ชีวิตด้วยกันไปเที่ยวกันพักผ่อนแบบไม่ต้องทำงานซีเรียสแล้วเรา2 คนเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายค่ะเรามีการคำนวณเงินกันไว้ว่าเราจะใช้เดือนละเท่าไหร่เราก็คิดว่าเดือนละ50,000-60,000 บาทพอแล้วไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตในสวีเดนหรือใช้ชีวิตที่ประเทศไทยก็ตาม2 คนเนี่ยพอแล้วกับชีวิตแบบดูแลตัวเองใช้กันเอง2 คนเนี่ยนะคะแบบต่างคนต่างไม่มีภาระลูกหลานอะไรแบบนี้นะคะก็วางแผนไว้เท่านั้นก็คือตั้งแต่ปีหน้าน่ะไปจนอีก20 ปีสามีวันเขาคำนวณเอาไว้ว่าอีก20 ปีก็คือใช้เงินเก็บเนี่ยทั้งดอกเบี้ยทั้งเงินต้นจนหมดไปในภายใน20 ปีปีนั้นวันก็จะมีอายุ70แล้วค่ะเพราะว่าตอนถึงอายุ70น่ะเราได้เงินเกษียณแน่นอนทุกคนเงินเกษียณของวันก็จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 หมื่นบาทนะคะซึ่งถ้าเรากลับไปอยู่เมืองไทยเราก็จะเป็นคนแก่ที่สุขสบายอยู่นะก็คือเงินเกษียณอายุเขาก็จะจ่ายจนเราตุยอะค่ะทุกคนไม่ว่าวันจะอยู่สวีเดนหรืออยู่ในประเทศไทยวันก็อยู่ได้แบบสบายๆในวัย70 ปีสามีวันเขาคำนวณไว้แบบนั้นค่ะว่าหลังจาก70 ปีวันต้องอยู่คนเดียวแน่เลยเขาก็จะบายบายแล้วนะประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็วางแผนเอาไว้แบบนี้แล้วตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะท้อกับสภาพอากาศหรืออะไรยังไงก็ตามวันอยากทำงานไปอีก5 ปีในวัย55ค่ะวันยังอยากมีเงินสะสมอีกนิดหน่อยค่ะเราก็อยากทำงานอยู่ค่ะทุกคนตอนนี้เรานึกไม่ออกเลยว่าเราจะทำยังไงดีเพราะว่าจะบอกจริงๆว่าถ้าให้หยุดอยู่บ้านเฉยๆมันจะฟุ้งซ่านกับทุกคนมันจะหาอะไรทำถ้าเป็นทำธุรกิจทำอะไรที่มันเสียเงินวันไม่พร้อมเลยค่ะคืออยากจะอยู่แบบสบายๆแล้วก็ใช้เงินที่เราเก็บแบบสบายแต่ถ้าเราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะทำให้เงินเก็บเราหมดไปไอ้แผนที่เราวางไว้มันจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นทำงานต่อไปอีกสัก5 ปีเผื่อเราจะมีเงินก้อนหนึ่งเอาไว้สำหรับคิดเมื่ออายุ55ว่าเราจะทำอะไรดีแต่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะหลังจากปีหน้าแผนชีวิตของวันมันจะเป็นไปตามที่เรา2 คนช่วยกันวางไว้ไม่ว่าวันจะทำอยู่จนถึงอายุ55หรือไม่หรือแบบอยู่ทัก53แล้วฉันเบื่อแล้วไม่เอาแล้วหยุดเลยก็ได้ก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังส่วนช่วงนี้คือสภาพอากาศมันแบบหนาวเหงาเนี่ยอดทนผ่านมันไปให้ได้นะคะพี่ๆน้องๆชาวไทยในสวีเดนนอร์เวย์แล้วก็ในยุโรปหลายๆประเทศที่เจอปัญหาภาวะความหนาวแล้วเบื่อแล้วน่ายอดทนค่ะสู้ๆคนมีงานทำมันจะเบื่อแค่เป็นพักๆนะคะแต่คนไม่มีงานทำก็หาอะไรทำเพลินๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เท่านี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีค่ะ